สดยนต์พิมายหน้าสุนทรการช่างอัมพรยักกี้เทคทูหมายเลข7วรวุฒิเขียวกานะครับจากพอสดยนต์พิมายหน้าสุนทรการช่างอัมพรยักกี้เทคทูหมายเลข10ชลวุฒิว่องไวจาก CMX นะครับชัยภูมิว่องไวโฮมสเตย์หมายเลข23สันเสริญหลังคาเหล็กนะครับหมายเลข110นะครับไพศาลชะที่วงจากสันเสริญหลังคาเหล็กหมายเลข28สมเกียรติจันไอนะครับจากน้อยลบบุรีหมายเลข34สมชายจันทร์รุ่งหมายเลข51กิติพงศ์บุญเจริญหมายเลข52วีระนันทชัยศรีนะครับล้อหนามปากช่องหมายเลข26มนุศักดิ์สารผลจาก CMX ชัยภูมิหมายเลข27พิทักษ์รามขุนทศหมายเลข100พิเชษกันตา8สเปซสยามศึกลูกสุกแหวนคู่หมายเลข100สุธีเรนูหอมจากมรุขับ100%เจเล็กข้าวมันไก่ขนมแม่แอปหมอฤทธิ์วังน้อยอยุธยาหมายเลข26ครับสกุลวงจันดีจากช่างหยักเอพีฟู้ดหมายเลข2ประยุนโครงการจาก KJ 22 MX คือวีมอโต้นะครับไร่โชคทวีเสนุ่มจัดให้พี่หมายหมายเลข38พันศักดิ์อุตสาหนะครับหมายเลข919นิรุตสังวิเศษจำบอลอินเตอร์เฟสวีพีจันทบุรีตากหมายเลข27อาทิตย์พันดีจำบลโมโตครอปขอนแก่นหมายเลข38ฝันชัยฐานกระโทกสมานชัยยางยนต์หมายเลข18ธเนศเผือกพันมุกจากโชค3สกุลชอมโมโตครอปช่างจุกสุพรรณบุรีหมายเลข5บวรพลพวงทองนะครับ KKP VIP จ้อนป่าใต้จันทบุรีหมายเลข3วันนิดนะครับกุลหลีนะครับหมายเลขตอง2กฤษณะแพรปุหมายเลข500นะครับประวิทย์แสงคำจากบุรีรัมย์หมายเลข99น้ำหมูขลามตัดนะครับปั้มร้อหนามหมายเลข28เพิ่มพูนบุญสำเร็จเก่งนครนายกหมายเลข108อิทธิพัฒน์สมพงษ์ช่างเสกช่างเอฟเซฟวันโคราชหมายเลข38สมพรเดชาหมายเลข39สุนทรผักบัวคำจาก911เรซซิ่งหมายเลข40สนิทจูเต็มจาก8สปีดออสเอาเลยครับการแข่งขันในรุ่นกิตติมศักดิ์โมโตที่2 5นาทีบวก1รอบสนามโอ้ดอกไปแล้วนะครับใครเป็นผู้นำครับขึ้นไปโอ้โหเบียดกันโอ้โหหลุดระนาดแล้วรีบเข้าครับหลุดระนาดขายตียาวออกไปขึ้นมาแล้วนะครับอ๋อเป็นลายไซเคิลเป็นลายไซเคิลโทษทีเขาเป็นลายไซเคิลเขาหลุดได้อยู่แล้วเอาเลยครับเข้ามาเลยครับเป็นหมายเลขอะไรครับจอภาพยังอยู่ไกลอยู่เป็นหมายเลขยังไม่ชัดนะครับผมยังมองไม่ชัดนะครับนี่เป็นหมายเลข38เข้ามาอยู่ในจอภาพอยู่สวยงามทีเดียวเป็นฝันชัยฐานกระโทกนะครับจากสมานชัยยางยนต์เอาเลยครับนี่คือการแข่งขันในรุ่น VIP มอโตที่2นะครับสุดยอดนะครับสุดยอดความสวยงามวันนี้แพร่ภาพสดไปทั่วโลกนะครับขอบคุณกับทีมงานมอเตอร์สปอร์ตไทยแลนด์วันนี้ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับแพร่ภาพสดกันทั้งวันทีเดียววันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับน้ำมันเครื่อง PT แมกนิตรอนนะครับขอบคุณเครื่องดื่มตาช้างขอบคุณพระเบญจยสกินะครับขอบคุณ F1 Motor Auto Car นะครับขอบคุณ TWZ และ8สปีดเขาใหญ่เอาละครับนี่คือเกมความมันนะครับที่พวกเราทีมงาน8สปีดเขาใหญ่นะครับร่วมกันจัดสรรขึ้นมาโดยเปียก8สปีดวันนี้นะครับในช่วงของพิธีเปิดการแข่งขันนะครับเราจะเริ่มขึ้นในช่วงของบ่ายประมาณบ่าย2 โมงนะครับแล้วก็เราได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยกันนะครับที่จะร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้นะฮะสวยงามทีเดียวนะครับหมายเลข919นิรุตสังวิเศษนะครับเพียรฟุตจากจันทบุรีนะครับสวยงามทีเดียวนะครับเจมบอลอินเตอร์เฟรส VIP จันทบุรีตากและเมื่อสักครู่นะครับต้องขอบคุณนะครับเจริญสมบัติชุมพาทีมด้วยอัดฉีดในรุ่น MX2 Open มาอีก 3,000 บาทโอ้สุดยอดกลายเป็นว่า MX2 Open แรงอัดฉีดโดยจัด 18,000 บาทโอ้นี่คือความสุดยอดของเมืองไทย
แล้วท่านผู้ชม อย่าหลุดจากจอทีวีอย่าหลุดจากสมาร์ทโฟนด้วย เพราะว่าเดือดแน่นอน MX2A มีใครอีกไหมครับที่จะอัดฉีดมีใครจะอัดฉีดอีกไหมครับ MX2A ตอนนี้ระเบิดทดทองไปแล้วทะลุทะลวงไปอัดฉีดโหดช็อต 18,000 บาท รวมกับเงินรางวัล 12,000 บาทเป็น 30,000 บาท วันนี้นิรุตสังวิเศษนะครับพวกฮันส์คาวานาเดินทางมาจากจันทบุรีนะครับโอ้โหวันนี้เขามาแรงทีเดียวนะครับสวยงามแล้วก็วันนี้ได้ติวเตอร์อย่างโอฬารสุวรรณโชติด้วยนะครับเข้ามาเป็นติวเตอร์ทำให้การสตาร์ทออกไปขึ้นทะยานขึ้นนำแล้วตอนนี้เป็นจ่าฝูงด้วย ยังทำได้ดีนะครับสำหรับนิรุตสังวิเศษหมายเลข919นะครับก็ถือว่าสร้างผลงานได้โดดเด่นทีเดียวนะฮะยินดีต้อนรับนะครับท่านนายกบุญทูจันทร์สุวรรณนายกสมาคม360องศาเรียนเชิญท่านด้านบนด้วยครับและยินดีต้อนรับป๋าเจ๋งด้วยเดินทางเข้าสู่สนามแล้วนะครับยินดีต้อนรับป๋าเจ๋งและสวัสดีด้วยยินดีต้อนรับบอสอนุชาด้วยครับโอ้นี่คือความสุดยอดนะครับเอาละครับโอ้สุดยอดนะครับมากันหมดครับวันนี้พี่ณเอ่ยใครเอ่ยทุกคนมาหมดครับนายกครับสวัสดีครับเจ๋งครับโอ้นี่คือความสุดยอดนี่คือโมโตครอสเมืองไทยนะครับถูกอัปเกรดขึ้นมาโอ้Okay.